ถ้าเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าใหญ่แล้วก็มีผิวที่ไม่ค่อยเรียบเนียน CapCut อัปเดตใหม่สามารถทำให้ดูเรียวเล็กแล้วก็ดูผอมลงทันทีเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอปพลิเคชัน CapCut อีกแล้วครับ CapCut อัปเดตขึ้นมาใหม่สามารถแก้ไขได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าให้เรียวลงนะครับให้ตัวดูบอบบางลงหรือว่าเรียวลงขายาวขึ้นแล้วก็มีผิวหน้าที่เรียบเนียนส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเรามาเริ่มกันดีกว่าครับเพื่อนๆไปที่แอป CapCut เลยนะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับก็ไปเลือกคลิปที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมจะเลือกเป็นคลิปนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับโดยแต่ละคลิปผมจะแนะนำทีละเมนูนั่นเองนะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มเข้าไปแล้วครับในคลิปที่1นะครับผมมีปัญหาในเรื่องของใบหน้าที่มันค่อนข้างจะใหญ่หรือว่าหน้าบานเนาะแล้วก็มีผิวที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับวิธีการแก้ก็แค่คลิกที่คลิปนะครับด้านล่างนะครับจะโผล่เมนูเสริมภาพนะครับเป็นรูปเหมือนผู้หญิงนะครับแล้วก็มีดาวกดเข้าไปนะครับเราก็มาที่ในส่วนของใบหน้านะครับในส่วนแรกก็คือการรีทัชเราก็รีทัชไปเลยหน้าก็จะเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับเสร็จแล้วมาอันที่2คือรูปร่างรู้สึกว่ากรามมันใหญ่นะครับเราก็จะลดกรามลงหน่อยนะครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมครับมันจะลดกรามลงนะครับเอาพอประมาณนะครับถ้าลดเยอะเดี๋ยวเป็นเอเลี่ยนนะครับเสร็จแล้วก็ถ้าโอเคแล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องได้เลยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หน้าเราก็จะเรียบเนียนแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำให้หน้าเราเรียวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ผมเคยพาทำแล้วเนาะก็คือในส่วนของความสูงนั่นเองนะครับเราก็เลื่อนไปเหมือนเดิมครับที่คำว่าเสริมภาพนะครับเราใช้ในหมวดของร่างกายเราก็ไปที่คำว่าขานะครับเราก็สามารถยืดขายาวขึ้นได้อีกนั่นเองนะครับอยากจะให้ผอมลงไหมแล้วก็มาตรงที่คำว่า slim นะครับเราก็ดึงไปครับถ้าสังเกตดีๆครับเหมือนตัวเรารีบลงนะครับมันก็จะดูเหมือนผอมขึ้นนั่นเองครับเสร็จแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับอันนี้คือในส่วนของร่างกายนั่นเองนะครับส่วนสุดท้ายเราจะไปปรับตรงเอวกันครับไปคลิปสุดท้ายสังเกตว่าในช่วงเอวผมใหญ่มากเพราะว่าผมถ่ายกับกล้องโกโปรแล้วมันก็จะทำให้ส่วนที่อยู่ตรงกลางใหญ่นั่นเองนะครับวิธีการแก้เหมือนเดิมครับไปที่คำสั่งเสริมภาพนะครับแล้วก็เลือกคำว่าเอวแล้วก็ลองปรับดูครับสังเกตไหมว่าเอวคลอดลงนะครับถ้ายังไม่พอใจเราสามารถใช้โหมดสลิมในการช่วยได้นะครับเห็นไหมมันก็จะบางลงนั่นเองนะครับกดเครื่องหมายถูกต้องแล้วเราลองครอปภาพนิดหนึ่งให้เห็นเฉพาะส่วนนี้ก็ได้ก็จะมีความรู้สึกว่าผอมลงนั่นเองครับถ้าสมมุติว่าหัวยังใหญ่อยู่ไปปรับหัวได้อีกนะครับเราก็ไปที่เสริมภาพเหมือนเดิมครับในส่วนของขนาดของหัวนะครับเราก็ลดลงครับก็จะเล็กลงตามไปด้วยนั่นเองครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ Export ออกไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของฝั่ง iOS เหมือนเดิมครับตรงนี้สามารถที่จะเลือกความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทได้เลยครับเสร็จแล้วก็กด Export ตรงนี้ไปได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยเพื่อนๆก็กดเสร็จสิ้นเลยครับเดี๋ยวไปดู before กับ after กันครับว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการปรับเสริมภาพให้เราดูหน้าเรียวหน้าใสหุ่นเป๊ะหุ่นเรียวหุ่นเพียวหัวเล็กลงตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับแต่มีข้อแม้ว่าเพื่อนๆต้องอัปเดตแอป CapCut ให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ